สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะฮะแล้วก็สอนวิธีการเริ่มต้นติดตั้งเครื่องชงขนาดเล็กรุ่น BZ9 มีหลายท่านนะครับวิตกกังวลว่าอยากจะซื้อเครื่องชงกาแฟแต่ไม่รู้ว่าจะติดตั้งกันยังไงเรียนท่านอย่างนี้ครับเครื่องชงขนาดเล็กนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่น Hobby BZ9 BZ10 Crema นะฮะหรือในกลุ่ม Magica นะในกลุ่มของDuo นะฮะหรือในกลุ่มของเครื่องใหญ่ใดๆก็ตามนะครับการติดตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากยิ่งขนาดเครื่อง BZ9 Hobby BZ10 นะ Crema เนี่ยไม่ต้องการติดตั้งใดๆเลยนะฮะเราเริ่มจากการที่แกะออกมาจากกล่องนี่คือกล่องของเครื่อง BZ9 นะครับท่านจะเห็นได้เลยว่ากล่องของ BZ9 เนี่ยที่มาจากอิตาลีเนี่ยนะฮะข้างในเนี่ยกุโฟมอย่างดีนะฮะปลอดภัยแน่นอนครับนะฮะกุโฟมหนามากเลยนะฮะท่านดูนะครอบฝาข้างบนข้างล่างก็มีอีก2อันอย่างเงี้ยนะเครื่องจะไม่มีการกระแทกใดๆนะครับส่งไปได้ทั่วประเทศแน่นอนนะครับเรามีบริการขนส่งให้ท่านทั่วประเทศฟรีไม่มีค่าส่งนะครับเรียนท่านแบบนี้เลยนะฮะแน่นอนครับเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะฮะท่านก็จะได้รับเครื่องแบบนี้นะฮะรับเครื่องได้แบบนี้นะครับเครื่องเนี่ยนะฮะ BZ9 BZ10 เนี่ยนะฮะเขาจะไม่ลอกสติกเกอร์ออกมาให้นะครับที่ท่านเห็นขาวๆเนี่ยนะครับก็เป็นสติกเกอร์กันลายที่มันมากับแผ่นสแตนเลสนะในมาตรฐานเลยนะผมแนะนำให้ท่านลอกออกเลยนะครับก่อนใช้งานเพราะถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยพอเกิดความร้อนขึ้นสติกเกอร์กาวมันจะร่อนออกมาทำให้กาวบางส่วนอาจจะติดทำให้เครื่องท่านไม่สวยนะแต่ก็ขัดออกได้นะฮะใช้ผงน้ำยาขัดสีรถเนี่ยขัดออกได้เลยครับพวกกาวอะไรพวกนี้นะลอกสติกเกอร์ออกให้หมดเรามาดูกล่องเครื่องมือที่เขาให้มานี่อันบ็อกแท้ๆเลยนะฮะกล่องเครื่องมือที่เขาให้มาก็จะเปิดออกมาก็จะมีอย่างนี้นะนี่ก้านชงนะฮะที่เขาให้มาพร้อมตะแกรงดับเบิลช็อตใส่อยู่ในนี้เรียบร้อย1อันนะครับแล้วอุปกรณ์ที่ให้มาก็คือซิงเกิลช็อต1อันบรายช็อตที่ใช้สำหรับทำความสะอาด1อันช้อนตักแปรงทำความสะอาดแล้วก็แทมเปอร์กดแบบพลาสติก1อันนี่จะให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานส่วนแท่งสแตนเลสแท่งนี้จะเป็นแท่งที่สำหรับใส่นะฮะเพื่อเชื่อมต่อไม่ให้น้ำมันกระเซ็นออกมาจากช่องเวลาทำแบ็กวอชตรงนี้นะครับเขาก็จะมีวิธีใส่ให้ท่านได้ดูอย่างละเอียดเลยว่าท่านจะต้องใส่ตรงไหนนะครับง่ายที่สุดนี่คืออุปกรณ์ที่ท่านจะได้รับนะฮะสำหรับเครื่อง BZ9 นะครับBZ10 หรือ Crema ก็จะได้รับแบบนี้แหละครับนะเหมือนกันนะอุปกรณ์เราเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับปลั๊กเสียบเลยครับเสียบปลั๊กง่ายๆเลยนะฮะไฟ200บ้าน220โวลต์เนี่ยบ้านเราเนี่ยครับท่านเสียบปลั๊กได้เลยนะฮะแล้วมาดูเนี่ยคู่มือ instruction เขานะฮะคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษแต่ผมก็จะมีภาษาไทยให้แต่ว่าท่านไม่ต้องไปอ่านท่านดูแค่คลิปนี้ท่านจะเปิดเครื่องใช้เป็นเลยนะฮะผมจะทำให้ทุกรุ่นเลยเพื่อความสะดวกของท่านที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สามารถเข้ามาดูเครื่องจริงได้นะฮะอันนี้ถือเป็นบริการที่อำนวยความสะดวกให้กับท่านได้ใช้เครื่องชงได้อย่างถูกต้องนะครับตัวนี้คือถาดน้ำทิ้งนะถอดออกมาอย่างง่ายดายนะลอกออกให้หมดเลยนะครับที่เห็นขาวๆเนี่ยท่านออกมาก็จะเป็นสแตนเลสถาดน้ำทิ้งหนามากนะครับนะฮะอย่างนี้นะครับเปิดฝาขึ้นนะครับตรงนี้ท่านก็จะเห็นถังบรรจุน้
นะครับความจุของถังบรรจุน้ำเนี่ยความจุใหญ่มากนะครับประมาณ3 ลิตรได้นะครับท่านก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะฮะแล้วก็หย่อนสายที่จะดูดน้ำเข้าไปเลยนะฮะสายที่ท่านเห็นเป็นกระเป๋าตรงนี้ตัวนี้จะเป็นสายดูดนะฮะถ้าท่านอยากจะให้เครื่องของท่านปราศจากพวกตะกันเนี่ยท่านอาจจะสั่งซื้อตัวซอฟต์เทนเนอร์แทงเอาไว้อีกตัวหนึ่งราคา300 บาทไปต่อท่อกับตรงนี้ได้นะครับถ้าท่านไม่มั่นใจคุณภาพน้ำที่ท่านใช้อยู่แต่ถ้าท่านมั่นใจท่านก็เสียบลงไปเลยผมแนะนำว่าเวลาใช้งานนะครับให้ท่านใส่ถังน้ำประจำที่ของมันเพราะที่ก้นถังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งถ้าน้ำหมดถังลอยเบาขึ้นมันจะตัดไฟอัตโนมัตินะครับคุณภาพของการใช้งานน้ำมันก็จะดีขึ้นถ้าท่านเปิดโอเพนนะฮะบางคนนะขี้เกียจเติมน้ำเพราะเอาไปชงขายนะต้องเรียนว่า BZ9 เป็นเครื่องใช้ในบ้านนะครับแต่บางคนบางท่านเอาไปชงขายเป็นซุ้มกาแฟที่มีวอลลุ่มสูงถึงวันหนึ่ง7-80 แก้วก็สามารถทำได้ผมแนะนำท่านใช้วิธีเติมน้ำซึ่งถังน้ำเนี่ยฝาเขากว้างมากนะฮะเติมน้ำได้อย่างง่ายดายนะครับเติมเข้าไปได้เลยนะครับพยายามอย่าให้น้ำหกออกมานอกถังนะครับเดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปสัก1 ขวดประมาณ1.5 ลิตรก่อนนะฮะอันนี้ผมจะทดลองเปิดเครื่องให้ท่านดูนะท่านก็จะได้ใช้เครื่องอย่างถูกวิธีเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับปิดฝาก่อนนะทุกครั้งเมื่อใช้งานท่านต้องปิดฝาให้มิดชิดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเนี่ยเข้าไปนะลอยอยู่ในถังน้ำทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะเปิดเครื่องแล้วท่านจะเห็นสวิตช์อยู่3 ตัวนะฮะข้างล่างนี่คือ on off เปิดปิดเครื่องเลยนะครับตัวบนสุดคือตัวสำหรับชงกาแฟตัวที่2เป็นตัวสำหรับเพิ่มไอ้น้ำในการสตรีมนมให้ท่านเปิดนะฮะออนปั๊บเลยนะฮะปึ๊บอย่างนี้ท่านจะเห็นไฟ2 ดวงติดขึ้นทันทีที่เปิดออนให้เปิดดึงน้ำจากหม้อต้มเข้าไปถังพักเนี่ยเข้าไปในหม้อต้มทันทีเลยนะครับนะวิธีนี้ใช้ในการเปิดเครื่องทุกๆเช้านะฮะผมทวนนะครับท่านตื่นนอนขึ้นมาจะเปิดเครื่องชงกาแฟเปิดสวิตช์ออนพับแล้วก็เปิดสวิตช์ชงกาแฟปล่อยน้ำออกมาทิ้งไปสักแก้วหนึ่งนะฮะหรือครึ่งแก้วก็ได้นะครับเพื่อเป็นการระบายน้ำจากหม้อต้มที่มันต้มอยู่แล้วก็เอาน้ำอันใหม่เข้าไปท่านจะได้กาแฟรสชาติดีขึ้นแล้วก็ปิดจากตรงนี้เครื่องจะใช้เวลาวอร์มประมาณ5 นาทีนะครับแต่ผมแนะนำว่าท่านอย่าเพิ่งใจร้อนรีบชงกาแฟนะฮะเพราะว่ามันอาจจะร้อนในระดับที่เทอร์โมสแตทเนี่ยมันตัดการทำงานแล้วเวลาเทอร์โมสแตทตัดการทำงานเนี่ยไฟสีส้มดวงนี้จะดับไปนะฮะส่วนไฟสีเขียวจะติดอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยถ้าท่านอยู่ใกล้นะท่านจะได้ยินเสียงมันต้มน้ำอยู่นะฮะต้มไปสักพักหนึ่งนะครับทิ้งเอาไว้สัก10 นาทีเพื่อให้เครื่องเนี่ยมันร้อนระอุไปได้ถึงทั่วถึงท่านจะได้กาแฟแก้วแรกที่ร้อนได้ที่ทันทีนะฮะหลังจากที่วอร์มไปแล้ว10 นาทีท่านก็จะสามารถชงดื่มได้แน่นอนนะฮะผ่านมา5 นาทีแล้วนะครับเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ผ่านมา5 นาทีตอนนี้ท่านสังเกตไฟสีส้มดับไปแล้วนะครับไฟสีส้มดับแปลว่าอุณหภูมิน้ำในหม้อต้มเนี่ยนะฮะมันร้อนในระดับที่เครื่องต้องการแล้วแต่ว่าสำหรับกาแฟแก้วแรกนะฮะของวันผมแนะนำให้ท่านนะฮะระบายหรือปั๊มน้ำเนี่ยให้มันหมุนเวียนที่หัวชงด้วยนะครับหมุนเวียนออกมาอีกสักพักหนึ่ง
แล้วรออีกสัก3 นาทีนะฮะค่อยทำการชงดื่มได้สำหรับกาแฟแก้วแรกมีข้อควรระวังนะครับหลังจากที่เปิดเครื่องมาแล้ว5 นาทีบริเวณหัวชงเนี่ยนะครับจะร้อนนะครับเพราะเบสเซล่าเนี่ย BZ9 เขาออกแบบมาค่อนข้างดีเขาจะมีฮีตเตอร์แท่งหนึ่งฝังเอาไว้อยู่ที่หัวชงนี้เขาจะมีสัญลักษณ์เตือนระวังร้อนด้วยนะครับทำไมเขาถึงฝังฮีตเตอร์ไว้ตรงนี้เขาทำเพื่อให้มันรักษาอุณหภูมิเนี่ยนะครับของน้ำร้อนเนี่ยนะครับให้คงที่สม่ำเสมอจากหม้อน้ำเนี่ยนะพอมาถึงส่วนนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีฮีตเตอร์ตัวนี้อุณหภูมิอาจจะดรอปลงมาบ้างแต่พอมาเจอฮีตเตอร์ตัวนี้อุณหภูมิน้ำเนี่ยมันจะสม่ำเสมอมากขึ้นทำให้ท่านได้กาแฟร้อนที่อร่อยนะครับนะฮะหลังจากที่ทิ้งเอาไว้ประมาณสัก5 นาทีนะเราเช็คดูนะฮะเราลองเช็คดูนะอุณหภูมิน้ำตอนนี้ร้อนนะฮะท่านไม่รู้ว่าท่านเห็นควันหรือเปล่านะฮะแน่นอนนะฮะสามารถชงท้ายได้เลยนะครับถ้าเผื่อท่านใจร้อนนะฮะอันนี้วิธีการอีกอย่างที่ผมแนะนำว่าถ้าเผื่อท่านใจร้อนนะฮะท่านสามารถใช้วิธีเปิดสวิตช์เพื่อเร่งความร้อนขึ้นมาซึ่งไอ้เจ้าสวิตช์ตัวที่2เนี่ยนะครับทวนนะครับตัวแรก on off ตัวบนสุดคือชงกาแฟส่วนสวิตช์ตัวที่อยู่ใต้เครื่องชงกาแฟมาเนี่ยก็คือสวิตช์สำหรับเพื่อให้ท่านเร่งความร้อนเอาไอ้น้ำมาทำสตรีมนมนะฮะท่านจะทำเมนูคาปูลาเต้มอคค่าคาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าเนี่ยท่านจะต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้นะฮะพอเปิดสวิตช์ตัวนี้ไฟสีแดงเนี่ยจะขึ้นโชว์นะฮะทันทีเครื่องเนี่ยก็จะเร่งทำความร้อนเพื่อให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นจะได้มีปริมาณไอ้น้ำที่อยู่ตรงนี้มากมายตอนนี้เห็นไหมเปิดขึ้นมาเนี่ยไอ้น้ำยังเบาอยู่นะครับไอ้น้ำยังเบาอยู่นะฮะเดี๋ยวรออีกสัก30 วินาทีหลังจากเปิดสวิตช์ตัวนี้นะ30 วินาทีนะครับเราจะมาดูว่าความแรงของไอ้น้ำที่ท่อเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนเปิดสวิตช์ตัวนี้ไฟสีแดงขึ้นนะครับไฟสีส้มก็ติดตามนะฮะอันนี้สำหรับท่านที่ชอบความร้อนจากน้ำร้อนสูงนะฮะท่านสามารถหลอกเครื่องได้นะครับว่าเฮ้ยเราจะเปิดเร่งความร้อนขึ้นมาแต่เราจะไม่สตรีมนมท่านยังชงกาแฟได้นะครับนะเราลองดูนะประมาณ30 วินาทีนะผมจะค่อยๆเปิดตัวนี้ให้ดูท่านจะสังเกตว่าจะเริ่มเห็นไอ้น้ำแรงขึ้นนะเห็นไหมฮะผมกล้าพูดนะครับในบรรดาเครื่องขนาดเล็กที่สตรีมนมได้แรงและก็ดีที่สุดก็คือ BZ9 นี่แหละครับนะเพียง30 วินาทีหลังจากที่เปิดสวิตช์ตัวนี้ท่านจะสตรีมนมได้ทันทีนะปริมาณแรงไอ้น้ำแรงมากนะครับแล้วก็คงที่สม่ำเสมอนะครับได้ปริมาณขนาดนี้การสตรีมนมของท่านจะเนียนสวยมากนะครับเมื่อท่านสตรีมนมเสร็จแล้วนะครับท่านจะต้องปิดสวิตช์ตัวนี้ทันทีนะครับสวิตช์ตัวนี้ใช้สำหรับสตรีมนมเท่านั้นนะครับถ้าท่านเปิดตัวนี้คงที่เอาไว้อุณหภูมิมันจะร้อนมากนะครับอุณหภูมิมันจะร้อนมากส่งผลให้กาแฟที่ท่านชงออกมาไม่อร่อยอาจจะเบิร์นได้นะเพราะฉะนั้นเมื่อสตรีมนมเสร็จเรียบร้อยต้องปิดสวิตช์ทันทีและก่อนที่จะชงกาแฟนะครับผมแนะนำเพื่อให้รสชาติกาแฟแก้วท่านเนี่ยที่ท่านจะชงเนี่ยอร่อยท่านระบายไอ้น้ำที่หัวชงตรงนี้ออกเล็กน้อยก็พูดง่ายๆคือเปิดระบายไอ้น้ำทิ้งประมาณสัก15 วินาทีนะครับแล้วท่านก็จะนะฮะชงกาแฟต่อได้ทันทีนี่คือการเริ่มต้นใช้งานที่แสนจะง่ายดายของ BZ9 ที่ไม่ต้องการติดตั้งอะไรท่านสามารถยกขึ้นมาจากกล่องเสียบปลั๊กเติมน้ำแล้วก็เปิดสวิตช์ชงทานได้ทันทีผมว่าง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ
แนะนำทริคนิดหนึ่งนะครับปริมาณผงกาแฟที่ท่านใส่นะฮะหลายท่านที่เป็นมือใหม่ท่านอาจจะไม่รู้ว่าจะใส่ผงกาแฟเข้าไปมากแค่ไหนนะในเครื่องเนี่ยเขาจะให้ตะแกรงมาให้2 อันนะฮะก็คือซิงเกิลช็อตกับดับเบิลช็อตไม่ว่าท่านจะใช้ซิงเกิลหรือดับเบิลเมื่อท่านใส่กาแฟแล้วก็ใช้แทมเปอร์กดลงไปแล้วเนี่ยปริมาณผงกาแฟควรจะให้มันต่ำกว่าขอบบนเนี่ย0.5 เซนนะท่านอย่าใส่สูงเกินไปนะครับท่านไม่ต้องห่วงว่ารสชาติจะจืดจางเพราะฟิลเตอร์ของเบเซล่าผมให้ไปเนี่ยนะค่อนข้างใหญ่ต่อให้ใช้ซิงเกิลช็อตท่านจะได้กาแฟอเมริกาโน่ร้อนที่อร่อยแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงว่ามันจะจางนะครับผมใส่ช็อตใหญ่สามารถใส่ผงได้เกิน10 กรัมสำหรับซิงเกิลช็อตดับเบิลช็อตได้ถึง16 กรัมนะฮะนั่นคือความปริมาณที่เพียงพอสำหรับกาแฟร้อนและกาแฟเย็นแน่นอนนะฮะแถมให้แน่นนะครับแล้วก็เอาไปชงได้เลยนะครับส่วนถ้าท่านอยากจะรู้จักเมนูต่างๆนะว่าเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าชงอย่างไรนะทั้งร้อนทั้งเย็นหรือเทคนิคการสตรีมนมทำอย่างไรผมมีอีกคลิปหนึ่งให้ท่านลองเปิดชมดูนะครับคลิปนี้ขอจบแค่การแนะนำการใช้งานเปิดสวิตช์อันบ็อกนะแกะกล่องเลยนะว่าจะใช้งานยังไงเพื่อท่านจะได้ใช้งานอย่างถูกต้องและก็สบายใจนะครับวันนี้ขอกราบลาท่านไปก่อนนะครับผมจะทำเครื่องให้มีครบทุกรุ่นเลยนะฮะวันนี้เป็นคิวของ BZ9 ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ